วกนาคบุกมาแล้วพญาสุบรรณช่วยด้วยหลังจากที่กุมภกันถูกพระรามฆ่ามันก็คงถึงเวลาแล้วที่อินทรชิตลูกชายคนเก่งของพญายักษ์จะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ให้พ่อกองทัพวานรจะรอดพ้นจากชายผู้สยบพระอินทร์ได้หรือไม่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันต่อได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่17ศึกนาคบาทครับณกรุงลงกาภายหลังจากที่กุมภกันถูกฆ่าตายในสนามรบแล้วยักษ์สอดแนมสารันตทูตก็รีบนำเอาข่าวกลับมาแจ้งให้แก่ทศกัณฐ์ได้ทราบทันทีพญายักษ์เนี่ยเศร้าโศกเสียใจอย่างมากเลยนะครับที่ต้องเสียน้องไปอีกคนแต่เขาก็ไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยพญายักษ์ทศกัณฐ์ได้เรียกอินทรชิตลูกชายผู้เก่งกาจของตนมาเข้าเฝ้าเพื่อสั่งการให้ลูกยกกองทัพออกไปบุกทำลายทัพวานรเพื่อแก้แค้นให้แก่อากุมภกันโดยเร็วอินทรชิตที่แค้นใจไม่แพ้กันกับพ่อก็รีบน้อมรับคำสั่งแล้วเร่งจัดทัพขึ้นราชรถเทียมราชสีห์เพื่อออกศึกในทันทีทหารยักษ์มากมายเนี่ยนะครับเคลื่อนพลมาอยู่กลางสนามรบทางฝ่ายกองทัพวานรจึงให้พลักษณ์เป็นแม่ทัพยกไพร่พลวานรออกไปต่อสู้การปะทะกันของยักษ์และวานรเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดทหารลิงก็ตบพวกยักษ์บ้างฝ่ายทหารยักษ์ก็ตบลิงบ้างแต่ทว่าทัพหน้าของยักษ์นั้นไม่อาจจะต่อสู้กับหนุมานสุครีพองคตและเหล่าวานร18มงกุฎได้เลยเมื่ออินทรชิตเห็นทหารตายเกลื่อนอย่างรวดเร็วเขาจึงจัดการแผลงสอนไปใส่พวกแม่ทัพวานรซึ่งการโจมตีเพียงครั้งเดียวของอินทรชิตเนี่ยแหละครับสามารถล้มแม่ทัพวานรทั้งหมดไปได้อย่างง่ายดายแม้แต่หนุมานก็ยังต้องหน้าคว่ำลงดินเป็นครั้งแรกพลักษ์ที่ได้เห็นแบบนั้นจึงรีบแก้ทางโดยการยิงสอนบันดาลลมทิพย์ให้ไปพัดร่างของเหล่าวานรทั้งหลายจนฟื้นคืนสติก่อนที่สอนนั้นจะพุ่งไปทำลายราชรถและไพร่พลยักษ์อีกมากมายด้วยเมื่ออินทรชิตตกจากรถทรงอินทรชิตก็กระโจนขึ้นราชรถของพลักษ์เพื่อมาต่อสู้ในระยะประชิดทั้งสองเนี่ยต่างมีฝีมือที่ทัดเทียมกันมากเลยนะครับสู้กันต่อเนื่องยาวนานจนพระอาทิตย์เกือบจะลับขอบฟ้าตอนนั้นแหละครับอินทรชิตก็พลาดท่าถูกพลักษ์ยิงสอนพลายวาดใส่จนบาดเจ็บแต่ก็ไม่นานครับเมื่ออินทรชิตร่ายมนต์ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระพรหมแล้วลูบกายบาดแผลและความเจ็บปวดของเขาก็หายเป็นปลิดทิ้งแต่ยังไงก็ตามนะครับการสู้รบก็ต้องยุติเอาไว้ก่อนเพราะมันใกล้จะมืดค่ำแล้วต่างฝ่ายต่างต้องพากันกลับเข้าที่พักของตัวเองไปอินทรชิตก็เข้าไปรายงานเรื่องราวกับพ่อว่าศึกครั้งนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดก็เลยอยากจะขอเวลาสัก7วันเพื่อเดินทางไปยังเขาอากาศและก็ทำพิธีชุบสอนเพิ่มอานุภาพให้กับสอนนาคบาทสอนวิเศษที่ได้มาจากพระอิศวรทศกัณฐ์เนี่ยก็ไม่ขัดข้องนะครับและก็ยินดีมากที่ลูกจะไปเพิ่มพลังให้กับสอนวิเศษอินทรชิตจึงกราบลาพ่อสวมชุดรบเต็มยศแล้วพาไพร่พลเดินทางไปยังเขาอากาศทันทีเมื่อมาถึงที่หมายแล้วอินทรชิตก็ให้เหล่ายักษ์เฝ้าอยู่โดยรอบห้ามไม่ให้ใครเข้ามาขัดพิธีเป็นอันขาดก่อนจะถือสอนนาคบาทเดินขึ้นไปบนยอดเขาเพียงลำพังเข้าไปอยู่ในโพรงไม้โรทันแล้วเริ่มบริกรรมคาถาส่งความร้อนไปถึงเหล่าพญานาคจนพวกนาคเนี่ยนะครับต่างทนความร้อนของมนต์คาถาไม่ไหวต้องรีบพากันเลื้อยขึ้นมาหาอินทรชิตที่ต้นโรทันแล้วคายพิษพญานาคใส่สอนนาคบาทซึ่งระหว่างที่อินทรชิตกำลังทำพิธีอยู่บนเขาอากาศนั่นแหละครับทศกัณฐ์ก็ได้เรียกให้ลูกของพญาขอนที่ชื่อว่ามังกรกันให้เดินทางมารบขัดตาทัพรออินทรชิตมังกรกันที่ได้รับคำสั่งก็รีบขี่ราชรถเทียมมังกรเดินทางเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างรวดเร็วและเนื่องจากว่ามังกรกันนั้นเป็นผู้ที่ใช้สอนธนูได้ร้ายกาจมากพี่เพกจึงเสนอให้พระรามเป็นแม่ทัพในการออกรบด้วยตัวเองพระรามได้ฟังแบบนั้นก็ยินดีมากเลยนะครับรีบขึ้นราชรถแล้วสั่งสุครีพให้รีบจัดทัพพาเหล่าวานรออกไปเผชิญหน้ากับพวกยักษ์ทันทีทั้งสองฝ่ายเริ่มเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดพระรามได้แผลงสอนไปทำลายไพร่พลยักษ์จนล้มตายไปเป็นจำนวนมากส่วนมังกรกันก็ขว้างจักรแก้วมาสังหารทหารวานรจนล้มตายไปไม่น้อยเช่นกันแถมเขายังขับราชรถลุยเข้าไปกลางทัพวานรใช้คันธนูฟาดพวกลิงจนล้มตายไปอีกมากมายทำเอาพระรามเนี่ยโกรธมากพระรามจึงหยิบสอนพรายวาดแผลงออกไปทำลายจักรแก้วของยักษ์
และลมที่เกิดจากศรนั่นเองล่ะครับยังพัดไปถูกร่างกายของเหล่าวานอนที่ตายทำให้พวกเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาเช่นเดิมทั้งหมดอีกด้วยมังกรกันที่เห็นแบบนั้นจึงหยิบธนูอาวุธที่แสนร้ายกาจของตัวเองออกมาแล้วแผลงศรอนุภาพรุนแรงนี้ให้พุ่งเข้าไปตัดเกราะแก้วของพระรามจนพังทลายไปทำเอาพระรามถึงกับยอมรับเลยนะครับว่ามังกรกันนั้นเก่งกาจมากไม่ต่างจากพญาขอนผู้เป็นพ่อเลยพระรามจึงไม่รอช้าครับรีบใช้ไม้เด็ดหยิบศรพรานจันทร์ออกมาพาดขึ้นสายธนูแล้วแผลงออกไประเบิดทำลายราชรถและก็กองทัพของมังกรกันจนหมดสิ้นฝ่ายยักษ์จึงเหลือแค่มังกรกันเพียงผู้เดียวด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับนี้เองล่ะครับมังกรกันจึงรีบเหาะขึ้นฟ้าร่ายมนต์เนรมิตร่างกายของตนเองให้มีจำนวนมากมายเต็มท้องฟ้าพร้อมกับบันดาลให้เกิดหาฝนถ่านไฟตกลงไปเผาผลาญไพร่พลลิงจนวอดวายพระรามเองก็พยายามแก้เกมโดยการเล็งศรไปหามังกรกันแต่พระรามก็เลือกเป้าหมายไม่ได้ครับเพราะไม่รู้เลยว่าตัวจริงของมังกรกันอยู่ที่ไหนพี่เพกที่คอยดูอยู่ไม่ห่างจากพระรามจึงแนะนำให้พระรามใช้ศรพรหมมาศเพราะว่าศรวิเศษเล่มนี้จะรู้เองว่าร่างใดคือร่างจริงพระรามก็ไม่รอช้าครับรีบทำตามคำแนะนำของพี่เพกยิงศรพรหมมาศให้พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าผ่านร่างนิมิตทั้งหมดของมังกรกันแล้วจึงตรงเข้าไปตัดหัวร่างจริงของมังกรกันจนขาดกระเด็นตกลงมาสิ้นใจตายอยู่ที่พื้นเมื่อสารันตทูตที่สอดแนมอยู่ในสนามรบได้เห็นกองทัพยักษ์พ่ายแพ้ก็รีบกลับไปรายงานทศกัณฐ์เช่นเดิมแม้พญายักษ์ทศกัณฐ์จะเสียใจมากกับการจากไปของหลานชายแต่เขาก็ทุกข์ใจนานไม่ได้ครับเพราะถ้าหากปล่อยไว้นานข้าศึกคงจะได้ใจทศกัณฐ์จึงรีบขอให้วิรุณมุขลูกชายของวิรุณจำบังเจ้าเมืองจารึกซึ่งเป็นลูกชายของพญาทูตให้ยกทัพออกไปรบขัดตาทัพรอจนกว่าอินทรชิตจะกลับมาวิรุณมุขจึงรีบจัดทัพที่เต็มไปด้วยยักษ์ขี่ม้า115,000 ตัวส่วนตนเองก็สวมใส่เกราะลงยันเกราะวิเศษที่สามารถกำบังกายหายตัวได้ขึ้นขี่ม้าหน้าดำตัวขาวนำทัพม้าเคลื่อนไพร่พลออกไปตั้งมั่นที่ชายป่ารอให้ศัตรูออกมารบทางด้านพระรามเมื่อได้ทราบว่ามีข้าศึกออกมารบอีกแล้วและแม่ทัพก็ยังไม่ใช่อินทรชิตอย่างที่คาดเอาไว้พระรามจึงจัดประชุมเหล่าทหารเอกวานอนเพื่อฟังคำแนะนำจากพี่เพกโหรประจำกองทัพว่าทำไมอินทรชิตจึงยังไม่ออกมารบและเมื่อพี่เพกได้ตรวจดูแล้วก็พบว่าตอนนี้หลานชายของเขากำลังทำพิธีชุบศรนาคบาทอยู่ที่เขาอากาศได้3 วันแล้วหากทำสำเร็จเมื่อใดศรนั้นจะมีฤทธิ์ร้ายกาจยากที่จะต้านทานได้ซึ่งตามตำราแล้วพิธีกรรมนี้จะถูกทำลายลงได้ก็ต่อเมื่อมีหมีเข้าไปกัดทำลายต้นโรทันอันเป็นที่ประกอบพิธีกรรมเท่านั้นชามภูวราชทหารวานอนที่มีเชื้อสายหมีจึงเอ่ยปากขอรับอาสาไปทำลายพิธีของอินทรชิตด้วยตัวเองเมื่อมอบหมายหน้าที่กันเสร็จเรียบร้อยแล้วชามภูวราชก็เหาะไปยังเขาอากาศลอบเข้าไปยังสถานที่ทำพิธีอย่างแนบเนียนก่อนจะแปลงกายเป็นพญาหมีขนาดใหญ่ตรงเข้าไปกัดและฉีกทำลายต้นโรทันอย่างรุนแรงจนมันหักโค่นเสียงหักของต้นไม้ยักษ์นะครับดังสนั่นจนทำให้เหล่าพญานาคที่กำลังคายพิษใส่ศรอยู่เกิดตกใจกลัวเพราะคิดว่าเป็นเสียงปีกของพญาครุฑพวกนาคจึงพากันเลื้อยหนีกลับบาดาลอย่างรวดเร็วเป็นเหตุให้พิธีชุบศรต้องล้มเหลวลงทันทีอินทรชิตโกรธมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นหมีตัวใหญ่เข้ามาป่วนเขารีบถือธนูไปไล่ตีหมีตัวนั้นอย่างบ้าคลั่งแต่หมีตัวนั้นก็วิ่งไวมากสามารถหลบหลีกการโจมตีของอินทรชิตได้อย่างง่ายดายก่อนที่เจ้าหมียักษ์จะค่อยๆคืนร่างกลับเป็นพญาวานอนชามภูวราชตบตูดเยาะเย้ยอินทรชิตแล้วก็เหาะหนีกลับไปหาพระรามอย่างรวดเร็วทำเอาอินทรชิตแค้นใจมากเลยนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ซึ่งแม้ว่าพิธีชุบศรจะล้มเหลวแต่ศรนาคบาทนั้นก็ยังมีฤทธิ์ร้ายแรงมากพอที่จะกำราบศัตรูได้แล้วอินทรชิตจึงตัดสินใจยกทัพยักษ์ออกจากเขาอากาศมุ่งตรงสู่สนามรบเพื่อร่วมต่อสู้กับทัพของวิรุณมุขทันทีและในเวลาเดียวกันนี้ชามภูวราชที่ล้มพิธีของอินทรชิตได้แล้วก็รีบเอาเรื่องมารายงานต่อกองทัพวานอนพระรามจึงมอบหมายให้พลักษณ์เป็นแม่ทัพออกไปรบอีกครั้งเพื่อต้านกองทัพของวิรุณมุขสงครามครั้งใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้น
และกองทัพวานอนเนี่ยนะครับก็เป็นฝ่ายได้เปรียบสามารถจัดการกับพวกยักษ์ไปได้อย่างมากมายวิรุณมุขที่ได้เห็นไพร่พลล้มตายอย่างรวดเร็วก็รีบใช้มนต์กำบังกายหายตัวขี่ม้าล่องหนแล้วไปไล่แทงไล่ฟันทหารวานอนจนล้มตายเกลื่อนพอๆกันกับทหารยักษ์ทำเอาพลักษ์เนี่ยถึงกับงงไปเลยนะครับเมื่อได้เห็นเหล่าทหารวานอนล้มตายโดยที่มองไม่เห็นศัตรูเลยพลักษ์จึงรีบหันไปถามกับพี่เพกจนได้รู้ว่าวิรุณมุขนั้นสามารถหายตัวได้เพราะเขาสวมเกราะมนต์อยู่พลักษ์ได้ฟังดังนั้นจึงตั้งสมาธิจับการเคลื่อนไหวของศัตรูแล้วแผลงสอนพรานจันทร์พุ่งออกไปทำลายม้าหน้าดำก่อนที่สอนนั้นจะกลายเป็นตะข่ายเพชรเข้าไปรัดร่างของวิรุณมุขเอาไว้แน่นเปิดโอกาสให้หนุมานไปจับตัวเขามาถวายให้แก่แม่ทัพและแทนที่พลักษ์จะสังหารวิรุณมุขพลักษ์กลับสั่งลงโทษด้วยการสักหน้าวิรุณมุขว่ายักษ์ชั่วเอาไว้กลางหน้าผากของเขาแล้วก็เคี่ยนตีวิรุณมุขประจานต่อหน้าลิงเพื่อย้ำเกียรติให้ถึงที่สุดแล้วจึงปล่อยตัววิรุณมุขให้กลับไปหาอินทรชิตเหมือนเดิมวิรุณมุขเนี่ยนะครับกลับเข้ากองทัพยักษ์ไปพร้อมกับความอับอายฝ่ายอินทรชิตเมื่อได้เห็นหลานของตัวเองถูกสักหน้าก็โกรธแค้นเป็นที่สุดรีบเข้าไปปลอบใจหลานรักแล้ววางอุบายขอให้วิรุณมุขแปลงกายเป็นตนแล้วไปยืนอยู่บนราชรถเพื่อเป็นตัวล่อส่วนอินทรชิตตัวจริงก็จะร่ายมนต์กำบังกายเหาะไปซ่อนตัวอยู่ในกลีบเมฆแล้วหาจังหวะยิงสอนนาคบาทเข้าไปจัดการกับพวกวานอนให้สิ้นเมื่อตกลงแผนการกันเสร็จสับแล้ววิรุณมุขก็แปลงกายเป็นอินทรชิตนำกองทัพยักษ์ออกไปหลอกล่ออยู่ตรงหน้าฝ่ายตรงข้ามส่วนอินทรชิตตัวจริงก็เหาะไปซ่อนตัวอยู่บนฟ้าเมื่อพลักษ์กับเหล่าทหารลิงพากันกรูเข้ามาโจมตีอินทรชิตตัวปลอมพวกเขาจึงไม่ทันระวังตัวเปิดโอกาสให้อินทรชิตตัวจริงที่อยู่บนฟ้าแผลงสอนนาคบาทลงมากลางสนามรบสอนเทพเนี่ยนะครับได้กลายเป็นพญานาคนับหมื่นนับแสนพุ่งเข้าไปกัดเข้าไปรัดตึงร่างของพลักษ์และเหล่าทหารวานอนทั้งหมดทุกตัวพากันเจ็บปวดรวดร้าวกลิ้งไปกลิ้งมาตามพื้นก่อนจะสลบแน่นิ่งไปแต่ยังโชคดีนะครับที่กองทัพลิงนั้นยังมีคนรอดอยู่1 คนนั่นก็คือพี่เพกเพราะโชคดีที่พี่เพกนั้นเป็นญาติของผู้ที่แผลงสอนก็เลยรอดตัวไปได้เมื่ออินทรชิตได้เห็นว่าศัตรูสิ้นฤทธิ์แล้วเขาก็ลงมาเยาะเย้ยอาพี่เพกว่าตอนนี้เนี่ยท่านอาอยากจะหัวเราะหรือจะร้องไห้ดีล่ะท่านอาเป็นยักษ์อยู่ตนเดียวท่ามกลางฝูงวานอนพี่เพกเนี่ยนะครับก็ตอบกลับหลานอย่างไม่เกรงกลัวว่าตอนนี้เขาถูกตัดขาดจากวงของทศกัณฐ์แล้วจึงไม่ทุกข์หรือยินดีกับผู้ใดจะขอตั้งมั่นอยู่ในฝ่ายธรรมะพร้อมอย่างท้าทายนะครับว่าตนเนี่ยรู้วิธีแก้ไขสอนนาคบาทอยู่แล้วเมื่ออินทรชิตได้ฟังคำของอาก็โกรธจัดรีบจับคันธนูขึ้นมาไล่ตีอาของตัวเองกะว่าจะเอาให้ตายพี่เพกที่กลัวจนตัวสั่นก็ทำได้แค่วิ่งหนีให้สุดชีวิตจนอินทรชิตเนี่ยไล่ตีไม่ทันและก็เห็นว่าดวงอาทิตย์นั้นก็กำลังจะตกดินแล้วอินทรชิตจึงยอมปล่อยพี่เพกไปแล้วก็พาทหารยักษ์กลับเข้าสู่เมืองโลงกาไปพร้อมกับชัยชนะเมื่อตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วสนามรบจึงเหลือแค่ทหารลิงกับพลักษ์ที่นอนนิ่งเพราะถูกนาครัดร่างเอาไว้พี่เพกที่รอดพ้นจากฤทธิ์ของสอนนาคบาทเพียงผู้เดียวก็รีบออกไปรายงานทุกอย่างให้พระรามได้ทราบพระรามจึงรีบไปยังสนามรบทันทีและเมื่อพระรามได้มาเห็นสภาพน้องและกองทัพลิงที่นอนแน่นิ่งอยู่เกลื่อนกลาดกลางสนามรบก็ถึงกับต้องร้องไห้ออกมาอย่างหนักเลยนะครับแต่ก็โชคดีที่พี่เพกรู้วิธีแก้อาวุธนี้อยู่พี่เพกจึงแนะนำให้พระรามยิงสอนพรายวาดเพื่ออัญเชิญพญาสุบรรณศัตรูโดยตรงของเหล่าพญานาคให้ลงมาจากวิมานฉิมพลีลงมาช่วยเหลือพลักษ์และเหล่าวานอนพระรามจึงรีบปาดน้ำตายิงสอนขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียกพญาสุบรรณให้ลงมาช่วยพญาสุบรรณที่เห็นสอนของพระนารายณ์อวตารก็รับรู้ถึงความต้องการได้ทันทีเขาจึงรีบบินลงมายังสนามรบกระพือปีกอันใหญ่โตมโหฬารจนเกิดเสียงดังราวกับฟ้าผ่าสร้างความหวาดผวาให้กับเหล่านาคจนพวกนาคต้องพากันคลายตัวแล้วมุดหนีกลับเมืองบาดาลไปทันทีส่วนนาคตัวไหนที่ยังไม่รู้ตัวพญาสุบรรณก็จะเข้าไปจิกกัดสั่งสอนจนต้องเพ่นหนีไปหมดไม่นานครับพลักษ์กับเหล่าทหารวานอนที่ได้รับละอองน้ำค้างยามค่ำคืนเป็นยาแก้พิษนาคก็พากันฟื้นคืนสติกลับมาเช่นเดิมฝ
ฝ่ายทศกัณฐ์กับอินทรชิตที่กำลังฉลองดีใจกันอยู่นั้นไม่นานยักษ์สารันตทูตที่สอดแนมอยู่ในสนามรบก็คาบข่าวมาแจ้งว่าพวกวานอนมันฟื้นกลับมาหมดแล้วสองพ่อลูกเนี่ยก็ถึงกับหัวร้อนสุดๆเลยนะครับได้แต่มึนงงว่าทำไมลิงพวกนี้มันตายยากจังเลยแต่ถึงอย่างนั้นอินทรชิตก็ยังมีฤทธิ์เดชและก็ทีเด็ดที่จะกำจัดศัตรูอยู่อีกมากมายอินทรชิตไม่รอช้าครับเขารีบปลอบใจพ่อแล้วเริ่มวางแผนใหม่อีกครั้งโดยรอบนี้อินทรชิตจะไปทำพิธีชุบสอนพรหมมาศสอนวิเศษที่ได้มาจากพระพรหมอยู่บนเขายุคนทรซึ่งพิธีนี้จะใช้เวลา3 วันขอให้พ่อทศกัณฐ์เนี่ยส่งยักษ์ตัวอื่นไปรบขัดตาทับรอเหมือนเช่นเคยและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อินทรชิตกำชับกับพ่อนั่นก็คือระหว่างที่เขากำลังทำพิธีนั้นห้ามนำเอาข่าวที่เกี่ยวกับการตายไปบอกให้เขาได้รู้เด็ดขาดเพราะข่าวที่ไม่เป็นมงคลนั้นจะเป็นอาถรรพ์ที่ทำให้พิธีล้มเหลวลงทันทีเมื่อฝากฝังทุกอย่างเสร็จแล้วรุ่งเช้าอินทรชิตก็ยกทัพไปยังเขายุคนทรตั้งโรงพิธีริมหาดมณีมรกตสั่งการให้เหล่าทหารจัดเวรยามเฝ้าคุ้มกันอย่างแน่นหนาแล้วทำการนุ่งผ้าเขียวสวมลูกประคำเอาศรมาวางไว้ที่ตักแล้วพนมมือบริกรรมคาถาอย่างต่อเนื่องต่อไปทางด้านค่ายทหารวานอนระหว่างที่พวกเขากำลังพักผ่อนเตรียมทำศึกครั้งต่อไปอยู่นี้เองล่ะครับมันก็ดันเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเมื่อจู่ๆเหล่าทหารลิงก็ขาดแคลนอาหารเพราะเสบียงที่นิลพัทส่งมาจากเมืองขีดขินนั้นไม่เพียงพอผลไม้จากป่ารอบข้างตอนนี้ก็ถูกเก็บกินจนหมดแล้วทำให้ลิงมากมายเนี่ยต้องหิวโหยกันอยู่ทุกวันพระรามเนี่ยนะครับจึงสอบถามกับพี่เพกว่าบนเกาะแห่งนี้จะหาเสบียงได้จากแหล่งใดได้บ้างพี่เพกจึงแนะนำให้เหล่าวานอนไปเก็บเสบียงอยู่ที่ป่าสารวันพระรามเนี่ยนะครับก็เลยขอให้พี่เพกช่วยนำกองทัพวานอนเดินทางไปเก็บเสบียงให้หน่อยซึ่งพี่เพกเนี่ยก็ไม่ได้คัดแต่การเดินทางครั้งนี้หนทางมันค่อนข้างที่จะไกลอยู่พี่เพกคงจะไม่ได้ช่วยรบในศึกอันใกล้นี้ระหว่างนี้พี่เพกจึงขอให้พระรามระวังตัวเอาไว้ให้ดีจากนั้นพี่เพกก็นำไพร่พลวานอน2 สมุทรออกเดินทางไปสู่ป่าสารวันหลังจากที่พี่เพกเข้าป่าไปแล้วนะครับทางด้านทศกัณฐ์ก็ได้ส่งเสนายักษ์กำปั่นให้ออกมารบขัดตาทัพยักษ์กำปั่นจึงนั่งช้างตัวใหญ่นำไพร่พลยักษ์ออกมายังสมรภูมิรบเพื่อรอทำศึกฝ่ายพระรามก็ได้ส่งพลักษ์ให้นำกองทัพวานอนออกไปรบโดยมีหนุมานเป็นทัพหน้าลิงกับยักษ์ในสมรภูมิรบเนี่ยนะครับเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดเช่นเคยยักษ์กำปั่นที่ขี่ช้างตัวใหญ่ก็ไล่ตีไล่แทงกองทัพวานอนจนล้มตายไปหลายสมุทรหนุมานที่ได้เห็นก็เจ็บแค้นมากจัดการชักตรีเพชรออกมาต่อสู้กับยักษ์กำปั่นบนหลังช้างก่อนที่หนุมานจะสังหารช้างศึกของยักษ์กำปั่นจนตายทั้งสองจึงลงมาต่อสู้กันบนพื้นดินสาดพลังใส่กันอย่างห้าวหาญไม่นานครับวานอนเผือกผู้มีฤทธิ์เดชเหนือกว่าก็จัดการสังหารยักษ์กำปั่นจนตายคาสนามรบทหารยักษ์ที่เหลือก็แตกพ่ายหนีกลับเข้ากรุงลงกาไปรายงานทศกัณฐ์ทำเอาพญายักษ์เนี่ยเศร้าใจหนักมากจนลืมคำสั่งเสียของลูกชายไปเลยนะครับรีบสั่งให้เสนายักษ์เอาเรื่องการตายของยักษ์กำปั่นไปรายงานอินทรชิตให้ได้รู้และทันทีที่อินทรชิตได้ฟังข่าวร้ายจากทหารยักษ์ในขณะที่กำลังทำพิธียังไม่สำเร็จมันก็ทำให้เขาโกรธมากเลยนะครับและก็ต้องล้มเลิกพิธีกรรมไปแต่ทว่ามันก็ยังพอมีทางแก้อัปมงคลนี้อยู่โดยที่อินทรชิตนั้นจะต้องจัดทำพิธีบูชายันด้วยเลือดแพะดำโคดำให้แก่สอนพรหมมาศได้ดูดกินเลือดอินทรชิตจึงไม่รอช้าเริ่มพิธีสุดดาร์กบูชายันล้างสิ่งอัปมงคลให้กับสอนจนเรียบร้อยอินทรชิตจึงหยิบสอนนั้นเดินทางกลับสู่กรุงลงกาเพื่อเตรียมทำศึกกับเหล่าวานอนต่อไปครับและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวการเผชิญหน้าครั้งแรกของอินทรชิตกับกองทัพวานอนที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย